พี่ก็ชื่อปวาริสาบุญปลื้มนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4เนาะมาจากสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดระยองให้น้องๆได้รู้จักนะคะเป็นพื้นฐานเพื่อว่าเวลาน้องๆไปเที่ยวเนี่ยก็จะได้นำข้อมูลแล้วก็เก็บความรู้อันนี้ที่พี่บอกไปปรับใช้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็จะนำเสนอเป็นจังหวัดระยองนะคะซึ่งจังหวัดระยองเนี่ยเป็นจังหวัดขนาดเล็กนะคะค่ะซึ่งเป็นจังหวัดขนาดเล็กนะคะในภาคตะวันออกของประเทศไทยที่เป็นที่รู้จักในปัจจุบันว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีผลไม้ชั้นยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีผลไม้ชั้นยอดนะคะแล้วก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมหลักของประเทศมีสภาพเศรษฐกิจดีมีรายได้ต่อหัวประชากรสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเมื่อก่อนนะคะจังหวัดระยองจะเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองแห่งผลไม้ชั้นดีของภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นมังคุดทุเรียนเงาะรวมทั้งอาหารทะเลสดแปรรูปเช่นพวกกะปิน้ำปลาเนื่องจากความเหมาะสมของสภาพดินฟ้าอากาศที่เอื้ออำนวยแล้วก็สภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมนอกจากนี้ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่สวยงามเนื่องจากมีชายหาดที่สวยงามเรียบขนานไปกับอ่าวไทยแล้วก็มีเกาะที่สวยงามระดับโลกมากมายนะคะแล้วก็ที่เป็นที่รู้จักเนี่ยของชาวต่างชาติก็จะเป็นที่เกาะเสม็ดนะคะซึ่งเป็นที่รู้จักเป็นที่พักหลายของนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศแล้วก็ยังเป็นฐานเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดระยองก็คือเกษตรกรรมนะคะการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมและหากจะพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามและก็มีธรรมชาตินะคะก็พี่ก็จะแนะนำเป็นหมู่เกาะมันนะคะซึ่งหมู่เกาะมันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้วก็ยังเป็นสถานที่ตั้งของสถานีวิจัยทรัพยากรทางทะเลแล้วก็และชายฝั่งทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะคะเกาะมันในเป็นเกาะหนึ่งในหมู่เกาะที่มีทั้งหมด3เกาะเรียกตามระยะทางจากฝั่งเกาะที่อยู่ใกล้ชายฝั่งมากที่สุดก็จะเรียกชื่อว่าเกาะมันในซึ่งที่ก็จะเป็นอธิบายในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นเกาะที่แล้วก็เกาะมันในเนี่ยค่ะก็จะมีพื้นที่ประมาณ131ไร่มีอ่าวที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งเช่นอ่าวต้นมะขามอ่าวโขนหินหญ้าแล้วก็อ่าวโกงกลางนอกจากนี้ก็ยังมีอ่าวหน้าบ้านนะคะโดยเฉพาะอ่าวหน้าบ้านก็จะมีปะการังที่สวยงามส่วนอ่าวโกงกลางมีชายหาดเรียบแล้วก็เกาะมันในมีความสำคัญเนื่องจากเป็นที่ดำเนินการโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลมีพันธุ์เต่าตะหนุและเต่ากระตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเปิดให้เข้าชมเวลา 8:30 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเพราะเกาะมันในนะคะก็สามารถนั่งเรือข้ามไปชมได้หลายชายหาดอยู่ห่างจากแหลมแม่พิมพ์ประมาณ 5 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง 30 นาทีแล้วก็หรือจะเดินทางจากปากน้ำประแสไปด้วยเรือก็ได้นี่ก็จะเป็นรูปภาพนะคะที่เราสามารถนั่งเรือไปชมได้นะคะก็จะเป็นทางด้านนี้ก็จะเป็นเรือของโฮมสเตย์นะคะซึ่งโฮมสเตย์ก็จะมีบริการเรือให้นักท่องเที่ยวนะคะสามารถเช่าเพื่อข้ามฟากไปเที่ยวยังเกาะมันในได้แล้วก็เมื่อนั่งเรือแล้วนะคะน้องๆก็อาจจะเห็นเป็นอันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวประมงนะคะแล้วก็ล่องเรือออกมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเห็นเป็นสะพานนะคะสะพานของปากน้ำประแสซึ่งสร้างเสร็จไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์เรือรบนะคะแล้วก็พอล่องเรือออกมาไกลจากบริเวณที่เป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นชุมชนแล้วน้องๆก็จะเข้าสู่ทะเลนะคะแล้วก็ที่ห่างจากชายฝั่งแล้วก็จะเห็นเป็นคลื่นไม่เยอะมากนะคะแล้วก็ใช้เวลาเดินทาง30 นาทีนอกจากนี้ก็ยังพบอีกว่าช่วงน้ำลดนะคะก็จะเกิดเป็นทะเลแหวกนี่ค่ะก็จะเป็นทะเลแหวกคนสามารถไปยืนถ่ายรูปได้ยืนกลางทะเลถ่ายรูปได้นะคะเพราะว่าจะเป็นสันทรายให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินไปชมธรรมชาติได้แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็สำหรับการเดินทางเราจะไปก็ตามที่พี่บอกนะคะก็จะไปโดยเรือ
สาม เอาให้เห็นหัวน้องคนนี้ เออ ยอะๆไอ้น้องนี่ไม่ต้องเห็นมากตัวมันเล็กเอายังเอายังค่ะนอกจากนี้น้องก็สามารถชมวิวทั้งสองฝั่งของแม่น้ำปากกระแสได้นะคะ เมื่อเห็นค่ะ เมื่อนั่งเรือชมวิวแล้วนะคะ น้องก็ได้สักพักหนึ่ง30 นาทีนะคะ ก็จะถึงท่าเทียบเรือที่เราจะเป็นสถานที่ขึ้นฝั่งกันนะคะนี่ก็จะเป็นท่าขึ้นฝั่งนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยที่เราจะเห็นก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะของเกาะมันในซึ่งมีน้ำสีฟ้าสวยงามนะคะ สวยไม่แพ้ทางภาคทะเลทางภาคใต้ แล้วก็บนเกาะมันในนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของสำหรับสถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ ก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ที่พระองค์มีน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยต่อทะเล ทรงตระหนักว่าทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวนี้ก็ได้เสื่อมถอยลงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์สัตว์น้ำทะเลนะคะ ที่แต่ก่อนเคยมีมากแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ลดน้อยลง พระองค์จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนะคะเนื้อที่บนเกาะมันในจังหวัดระยอง ซึ่งรัฐบาลในสมัยนั้นได้ทรงถวายให้เป็นทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งเป็นศูนย์กลางอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล แล้วก็พระราชทานชื่อว่าโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมนะคะพุทธศักราช 2522 ค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนจากกรมประมงนะคะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต่าทะเล เพื่อนำไปใช้ในการแพร่ขยายพันธุ์ศูนย์อนุรักษ์แล้วก็เพาะขยายพันธุ์เต่าทะเลนะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะนี่ก็จะเป็นบ่ออนุบาลค่ะซึ่งศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตะวันออกนะคะจังหวัดระยองอยู่ในสังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมีหน้าที่ศึกษาวิจัยสำรวจอนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็ประเมินสภาวะทรัพยากรบริเวณอ่าวไทยฝั่งตะวันออกประกอบด้วยความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศปะการังนิเวศหญ้าทะเลสัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์ตลอดจนสิ่งแวดล้อมในทะเลเพื่อการพัฒนาและการจัดทรัพยากรให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนตลอดไปรวมทั้งทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจและสร้างความตระหนักถึงความเสื่อมโทรมของทรัพยากรแก่นักศึกษานักเรียนแล้วก็ชาวบ้านนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะแล้วก็เพื่อผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์และห่วงแหนทรัพยากรโดยทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในอาคารในตัวอาคารนะคะก็จะเป็นที่แสดงพันธุ์เต่าทะเลนะคะแล้วก็เป็นกระดูกของปลาอันนี้ก็จะเป็นกระดูกของปลาโลมาค่ะนี่ก็จะเป็นภาพจำลองของเต่าซึ่งก็จะมีเต่ากะเต่ามะเฟืองเต่าตาแดงนะคะค่ะค่ะสถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนี้นะคะของทางกรมประมงจังหวัดระยองนี้นอกจากจะดำเนินการศึกษาวิจัยการเพาะฟักไข่เต่าทะเลการผสมพันธุ์การวางไข่การอนุบาลการเลี้ยงการศึกษาพฤติกรรมดูแลรักษาและป้องกันโรคของเต่าทะเลแล้วก็ยังจะมีการค้นคว้าเกี่ยวกับปะการังชนิดต่างๆการแพร่กระจายการเติบโตของแนวปะการังการอนุรักษ์แล้วก็การฟื้นฟูปะการังนะคะนอกจากนี้ก็ยังวิเคราะห์การเจริญเติบโตการแพร่กระจายของหอยมือเสือการปล่อยหอยมือเสือลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติและศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่อาศัยของพยูนการกระจายการแพร่พันธุ์ตลอดจนการศึกษาสำรวจแหล่งหญ้าทะเลชนิดต่างๆที่เป็นอาหารของพยูนสัตว์น้ำที่ใกล้จะสูญพันธุ์ในทะเลไทยด้วยนะคะนอกจากนี้เมื่อเราชม3ค่ะหลังจากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์เต่าทะเลก็จะมีการผ่อนคลายนะคะโดยการพานะคะมีทริปการดำน้ำโดยการดำน้ำเนี่ยก็จะพาไปในช่วงที่ไม่มีมรสุมนะคะจะทำให้ไม่มีลมมาทำให้เรามึนหัวนะคะก็ข้างใต้น้ำใต้ทะเลนะคะจะเป็นสัตว์น้ำเป็นปลาหลากสีสันสวยงามนะคะแล้วก็จะเป็นปะการัง
ไปพี่ก็จะให้น้องๆนะคะได้ดูเป็นคลิปวิดีโอนะคะ จะได้ทำให้น้องๆเห็นภาพบรรยากาศมากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นท่าเรือนะคะ ซึ่งเมื่อเราลงจากเรือแล้วเราก็จะเดินขึ้นท่าเรือนะคะ เพื่อไปกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะนี่ก็จะเป็นภาพบริเวณของเกาะมันในนะคะนี่ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปยังศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะก็จะมีโอกาสเนื่องในโอกาสพิเศษก็อย่างเช่นวันพ่อก็วันแม่นะคะทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลก็จะมีกิจกรรมการปล่อยเต่าซึ่งอนุบาลเอาไว้นะคะก็จะมีพอถึงกำหนดก็จะให้นักท่องเที่ยวนะคะพาเต่าไปปล่อยในทะเลนะคะนี่ก็จะเป็นบ่ออนุบาลเต่าชนิดต่างๆค่ะมีเต่ามะเฟืองเต่ากระเต่าย่าเต่าตาแดงนะคะภายในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลก็จะมีวิทยากรนะคะคอยให้ความรู้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิทยากรนะคะที่ให้ความรู้ เวลาวางไข่ของเต่าทะเลก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะนี่จะเป็นวิธีการให้อาหารของเต่าทะเลนะคะซึ่งเต่าก็จะกินเป็นพวกปลาทะเลนะคะกี่นาทีแล้ว14
นะคะนี่ก็เป็นเพียงเป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะสุดท้ายนี้นะคะพี่ก็อยากจะขอฝากว่าเมื่อน้องๆไปเที่ยวที่แห่งไหนก็ตามนะคะเราก็น้องๆก็ควรที่จะช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของเรานะคะเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ทรัพยากรธรรมชาติของเราก็ได้เสื่อมถอยลงไปมากแล้วนะคะก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ